우리는 역사를 배우고 있습니다. เรากำลังเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันอยู่ค่ะ 여러분 역사를 배우는 이유가 있죠? มันก็มีเหตุผลใช่ไหมคะที่เราจะต้องเรียนประวัติศาสตร์ค่ะ 역사를 배우는 이유가 무엇입니까? เหตุผลที่เราต้องเรียนประวัติศาสตร์คืออะไรคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 같은 잘못을 반복하지 말자. อย่าทำผิดซ้ำรอยเดิม 야 탐핏 쌈러이듬. อย่าทำผิดซ้ำรอยเดิม 여러분 하나님께서 멸망한 것 같은 그 이스라엘을 회복시키시겠다 말씀하셨는데 하나님 말씀대로 회복됐습니까? 안 됐습니까? จากแผ่นดินที่เคยรกร้างว่างเปล่านะคะ พระเจ้าได้ตรัสว่าจะทรงกลับช่วยกลับให้ฟื้นคืนอีกครั้งแล้วประเทศอิสราเอลกลับฟื้นคืนมาหรือยังคะ 됐어요. 하나님 말씀대로 됐습니다. เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 그런데 여러분 이것은 아주 중요한 겁니다. แต่ว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ 그래서 졸면 안 돼요. เราจึงง่วงหรือว่าหลับไม่ได้นะคะ 졸면 어떻게 돼요? ถ้าง่วงหรือว่าหลับจะเป็นยังไงคะ 졸면 안 됩니다. หลับไม่ได้นะคะ 자, 우리 말씀 같이 읽겠습니다. เราจะมาอ่านพระวจนะตรงนี้ด้วยกันค่ะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ เมื่อท่านมีความทุกข์ลำบากและทุกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับท่านในการภายหน้าท่านจะกลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ 여기 보니까 이스라엘이 환난을 당하다가 여호와께로 돌아온다라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะมีกล่าวไว้ว่าเมื่อท่านมีความทุกข์ลำบากในการภายหน้าท่านจะกลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน 근데 언제 돌아온다고요? จะกลับมาเมื่อไหร่คะ 끝날에 돌아온다고요. ในการภายหน้าหรือยุคสุดท้ายนั่นเองค่ะ 여러분 이스라엘은 하나님 말씀대로 돌아왔어요? 안 돌아왔어요? ชาวอิสราเอลกลับมาบ้านเกิดของตัวเองตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้หรือไม่กลับคะ 돌아왔어요. 돌아왔습니다. กลับมาแล้วค่ะ 그런데 이때가 성경에서 말하는 마지막 때하고 관계가 있다는 겁니다. แต่พระคัมภีร์กำลังกล่าวว่าการที่ชาวอิสราเอลกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งมีความเกี่ยวข้องกับยุคสุดท้ายของโลกค่ะ 여러분 성경에 보니까 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라 이 세상을 창조하시는 이 세상이 창조되는 것으로 역사는 시작되었습니다. คือในพระคัมภีร์นะคะเริ่มต้นกล่าวไว้ว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินค่ะ 그런데 하나님 만드셨던 이 세상이 이제 끝날 마지막 날이 있다는 거예요. แต่ว่าก็มีวันสิ้นสุดของโลกนี้ด้วยค่ะ 그때 무슨 일이 있다고요? ถ้าเป็นยุคสิ้นสุดของโลกจะเกิดอะไรขึ้นคะ 이스라엘이 어떻게 한다고요? ชาวอิสราเอลจะยังไงคะ 까. จะกลับมาค่ะ 지금 깝했어요? 안 했어요? และชาวอิสราเอลกลับมายังประเทศของตัวเองหรือยังคะ 따라브래요. 우리 시대가요 육수타이 바로 마지막 시대에 가깝다는 것을 알아야 됩니다. เราจะต้องรู้ว่าตอนนี้นะคะเราเข้าใกล้ยุคสุดท้ายขึ้นมากแล้วทุกทีค่ะ 여러분 하늘에요 먹구름이 가득 꼈습니다. โทษนะคะตอนนี้นะคะเมฆครึ้มเลยค่ะ 그러면은 우산 준비해야 돼요? 안 해야 돼요? เราจะต้องเตรียมร่มหรือไม่ควรเตรียมคะ 준비 안 하면 어떻게 돼요? แล้วถ้าไม่เตรียมจะเป็นยังไงคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 삐약 เปียก 삐약 삐약 เปียกเปียก 삐약 삐약 삐약. เปียกเปียกเปียก 우산을 준비하지 않으면은요 이 비에 젖는 겁니다. ถ้าเราไม่เตรียมร่มนะคะ เราก็จะเปียกฝนค่ะ 근데 이것은 작은 일이에요. แต่นี่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ 마지막을 준비하지 않으면은요 불심판을 받는다라고 성경에는 기록이 되어 있어요. พระคัมภีร์มีบันทึกไว้ว่าถ้าเราไม่เตรียมพร้อมเราจะได้พบกับการพิพากษาด้วยไฟค่ะ 정말 주님이 가까이 오실 때가 되었는지 우리는 살펴봐야 됩니다. เราจะต้องมาพิจารณาดูนะคะว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่พระเยซูค่ะจะเสด็จกลับมาในครั้งที่2แล้วหรือยัง 이 제자들도 예수님의 제자들도요 주님 오실 때 무슨 일이 있을까 궁금했습니다. สาวกของพระเยซูนะคะก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าในยุคสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้น 그래서 예수님께 물어보는 거예요. ก็เลยทูลถามพระเยซูค่ะ 자, 33절입니다. ในข้อที่33ค่ะ 같이 읽습니다.
เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เช่นเดียวกันเมื่อท่านทั้งหลายเห็นสิ่งทั้งหมดนี้ แล้วก็ให้รู้ว่าพระองค์เสด็จมาใกล้จะถึงประตูแล้ว 자, 얼마나 가까이 왔는지 이 일들이 다 일어났는지 한번 살펴보도록 하겠습니다. เราจะมาดูนะคะว่ามันใกล้จะถึงยุคนั้นหรือยังค่ะ 첫 번째는요, 예수님이 제자들한테 말해줍니다. อย่างแรกเลยนะคะคือพระเยซูตรัสตอบพวกสาวกค่ะ 예수께서 대답하여 가라사대 너희가 사람의 미혹을 받지 않도록 주의하라. ระวังให้ดี พระเยซูตรัสตอบว่าระวังให้ดีอย่าให้ใครล่อลวงพวกท่าน 5절 같이 읽습니다. เราจะอ่านข้อ 5 พร้อมกันค่ะ เพราะว่าจะมีหลายคนมาโดยอ้างนามของเรา และกล่าวว่าเราเป็นพระคริสต์และพวกเขาจะล่อลวงคนเป็นจำนวนมาก 마지막 때가 되면 내가 예수야 하는 사람들이 나타난대요. เมื่อถึงยุคสุดท้ายนะคะจะมีคนปรากฏตัวขึ้นว่าฉันคือพระเยซูฉันคือพระเยซู 그런데요, 진짜 그런 사람들이 나타나기 시작했습니다. และมีคนแบบนั้นนะคะปรากฏขึ้นจริงๆค่ะ 지금부터 약 25년 전 1998년도에요. 한국에서만 나 예수야! 뿌라테까올리, 나이 뿌라테까올리에서만 37명이 나 예수야! 하는 사람이 나타났어요. ในปี 1998 นะคะในประเทศเกาหลีนะคะมีคนเรียกตัวเองว่าพระเยซูถึง 37 คนค่ะ 끼콘? กี่คนนะคะ 37. 능콘? 1 คนหรือเปล่าคะ 똥콘? 2 คนหรือเปล่าคะ 끼콘요? 많이 일어났어요? 안 일어났어요? มีคนปรากฏตัวขึ้นเยอะหรือไม่เยอะคะ 예. 근데 20년, 25년 전이잖아요. แต่ว่านี่เป็น 20 กว่าปีก่อนแล้วนะคะหนังสือพิมพ์เล่มนี้ 요즘엔 몇 명이요? คิดว่าปัจจุบันมีกี่คนคะ 120콘. 120 คนค่ะ 끼콘크라? กี่คนนะคะ 120콘. 정말 성경 말씀처럼요. 내가 예수다 하는 사람들이 점점 많이 나타납니다. เป็นไปตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ค่ะว่า ตามที่พระเยซูตรัสเตือนไว้นะคะว่า จะมีคนอ้างนามว่าเป็นพระองค์นะคะ มากมายหลายคนค่ะ 우리나라에 한국에요. 내가 예수다 하는 사람들이 많이 나타났습니다. ที่ประเทศเกาหลีนะคะ มีคนปรากฏตัวขึ้นมาแล้วกล่าวว่าฉันคือพระเยซูฉันคือพระเยซูขึ้นมาเยอะมากค่ะ 그런데요. 이 미국에 가면 LA 있죠? 로스앤젤레스. ถ้าไปที่ประเทศอเมริกานะคะ ก็จะมีเมือง LA ค่ะลอสแอนเจลิสค่ะ 그 도시에만 수백 명의 재림 예수가 나타났습니다. แค่เพียงแค่ใน LA เท่านั้นนะคะ มีประมาณ 라일러이코. หลายร้อยคนนะคะ ที่อ้างนามว่าเป็นพระเยซูค่ะ 미국에 수천 명의 재림 예수가 나타났어요. แต่ถ้ารวมทั้งประเทศอเมริกานะคะ มีประมาณหลายพันคนค่ะที่อ้างนามว่าเป็นพระเยซูค่ะ 여러분 전 세계에 라임은 수만 명의 가짜 예수들이 나타났습니다. แต่ถ้านับเป็นทั่วโลกนะคะ มีหลายหมื่นคนเลยค่ะที่อ้างนามว่าเป็นพระเยซูค่ะ 여러분 하나님 말씀처럼 됐어요, 안 됐어요? เป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ไหมคะ 됐어요. เป็นแล้วค่ะ 세상 마지막 때가 가까우면 이런 일이 있다 했는데 우리 시대에 그렇게 됐습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าในยุคสุดท้ายจะมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นในยุคของเราแล้วค่ะ 요즘에 전쟁이 많이 나죠? ในยุคในตอนนี้นะคะมีสงครามมากมายเลยใช่ไหมคะ 요즘에 이스라엘하고 이란하고 또 아주 전쟁 날 것 같아서 무섭죠? คือเราก็กลัวว่าอิสราเอลจะทำสงครามใช่ไหมคะ 그런데요, 이란하고 이스라엘이 몇십 년 전까지만 해도요, 서로 친하게 잘 지냈었습니다. แต่เมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะอิหร่านกับอิสราเอลก็เริ่มสนิทกันค่ะ 그런데 지금은 아주 원수가 되었죠. แต่ตอนนี้นะคะกลับกลายเป็นศัตรูกันค่ะ 자, 여기 7절 같이 읽어봅니다. เราจะอ่านข้อ 7 ด้วยกันนะคะ เพราะประชาชาติจะลุกขึ้นต่อสู้ประชาชาติราชอาณาจักรต่อสู้ราชอาณาจักรทั้งจะเกิดการกันดารอาหารและโรคระบาดอย่างร้ายแรงและแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ 여러분 우리 태국에도요 별로 지진이 없었습니다. ทุกคนคะที่ประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเกิดขึ้นแผ่นดินไหวใช่ไหมคะ 근데 지난번에 미얀마에서 난 지진 때문에요. 그때 느끼셨어요, 지진? แต่ว่า
เมื่อไม่นานมานี้ที่มีแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่ามันส่งผลกระทบมาที่ประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ 이 방콕에요, 높은 빌딩들이 금이 갔습니다. ที่กรุงเทพนะคะตึกสูงๆนะคะนี่สั่นไหวเป็นคลื่นเลยค่ะ 높은 빌딩이요, 무너져 버렸어요. อาคารที่สูงๆนะคะถล่มลงมาค่ะ 많은 사람이 죽었습니다. มีหลายคนนะคะเสียชีวิตลงค่ะ 마지막 때가 되면 이런 일들이 있다고 했어요. พระเจ้าตรัสไว้ว่าในยุคสุดท้ายจะมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะ 근데 진짜 그런 거예요. และก็เป็นตามนั้นจริงๆค่ะ 이 세계의 전쟁 지역을 나타낸 지도입니다. อันนี้เป็นเขตพื้นที่ที่สงครามกิดขึ้นในทั่วโลกค่ะ 여기 두 번째 줄 같이 읽습니다. เราจะอ่านบรรทัดที่2ด้วยกันนะคะ ไม่มีวันไหนที่ไม่มีสงครามในโลก 지진 없는 날 있다고요, 없다고요? บอกไว้ว่าไม่มีวันไหนที่ไม่มีสงครามหรือมีสงครามคะ 전쟁 없는 날이 있어요, 없어요? มีวันที่มีสงครามหรือไม่มีคะ 매일매일 있는 거예요. มีทุกวันค่ะ 전쟁이 없는 날이 없습니다. ไม่มีวันไหนที่ไม่มีสงครามในโลกค่ะ 얼마나 서로 미워하는지요? 인종 청소, 피해 보복, 끝없는 테러가 계속되고 있어요. ถ้าถามว่าเกลียดแค้นกันมากแค่ไหนนะคะ มักจะทำการล้างเผ่าพันธุ์ล้างแค้นนองเลือดก่อการร้ายไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ 이 싸우고 있는 곳을 지도에 나타낸 겁니다. อันนี้เป็นเขตพื้นที่ที่มีการทำสงครามต่อสู้กันค่ะ 우리 태국도요. 저기 밑에 그 말레이시아 그 근처에서 자꾸 싸우죠. ทางใต้สุดของประเทศไทยนะคะ ก็มีการต่อสู้กับมาเลเซียอยู่ใช่ไหมคะ 헤메카? 우리 얼마 전에 캄보디아랑 전쟁 날 뻔했죠. แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เกือบจะมีทำสงครามกับกัมพูชาแล้วใช่ไหมคะ 여러분 마지막 때가 되면요. 이 전쟁이 많아진다고 그랬습니다. เพราะว่ากล่าวไว้ว่าเมื่อถึงสุดท้ายสงครามจะเกิดขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ 전쟁이 점점 많아져요. สงครามนะคะเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ 1955년에는 전쟁이 요 정도 세계에 있었습니다. เมื่อ 1955 นะคะมีสงครามประมาณนี้ค่ะ 그런데 시간이 좀 더 지나서 1975년이 되니까요. 전쟁 지역이 더 많이 늘어났어요. เมื่อเวลาผ่านไปในปี 1975 นะคะสงครามก็เริ่มเยอะขึ้นค่ะ 시간이 조금 더 지나서 1985년이 되니까 한 장에 다 나타낼 수가 없어가지고요. 전쟁이 일어나는 지역을 2장으로 늘렸습니다. ผ่านไปจนปี 1985 นะคะ1หน้าไม่พอนะคะต้องกลายเป็น2หน้าสำหรับสงครามที่เกิดขึ้นค่ะ 또 5년이 더 지나니까요. 아주 새카매졌어요. 아주 전쟁 나는 곳이 너무 많은 거예요. ผ่านไปอีกแค่5ปีเท่านั้นนะคะสงครามก็มากขึ้นจนล้นหน้ากระดาษค่ะ 여러분 하나님 말씀처럼 전쟁이 점점 많아집니까? 안 많아집니까? สงครามเกิดขึ้นเยอะเรื่อยๆตามที่พระวจนะของพระเจ้ากล่าวเอาไว้ไหมคะ 전쟁이 점점 많아지죠? สงครามมันเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยใช่ไหมคะ 그런데 전쟁만 많아지는 게 아니고요. 지진이 시대별로 점점 많아지고 있어요. แต่ไม่ใช่แค่สงครามที่เยอะขึ้นนะคะแผ่นดินไหวก็เกิดถี่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ 사할린에서 지진이 나서 3,200명이요 매몰되었습니다. ที่ซาฮาเลียนนะคะแผ่นดินไหวรุนแรง 3,200 คนถูกฝังค่ะ 이란에서 지진이 나서 최소 2만 명이 죽었습니다. ที่อิหร่านนะคะแผ่นดินไหวรุนแรงเสียชีวิตอย่างต่ำ 20,000 คนค่ะ 우리 피사눌룩 저기 무엉에 몇 명 살아요? เมืองพิษณุโลกมีคนอาศัยอยู่กี่คนคะ 말로? 다음에는 좀 알아놔요. ครั้งหน้าต้องรู้แล้วนะคะ 우리요 나레이수한 학생이 12,000명 정도 됩니다. สำหรับนักศึกษาที่มอนาเลสวนนะคะมีประมาณ 12,000 คนค่ะ 그 학생들이 지진 때문에 다 죽은 것 생각만 해도 끔찍합니다. ทุกคนลองคิดดูนะคะถ้าที่มหาวิทยาลัยเกิดแผ่นดินไหวแล้วมีนักศึกษาตายถึง 12,000 คนจะเป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากแค่ไหนคะ 그런데 갑자기 지진이 나서요. 이 많은 사람들이 목숨을 잃은 거예요. อย่างที่ล่ะนะคะแผ่นดินไหวอยู่ๆก็เกิดความรุนแรงนะคะเสียชีวิตอย่างต่ำถึง 20,000 คนค่ะ 대만에서 지진이 나서 4,000명이 죽었습니다. ไต้หวันแผ่นดินไหวรุนแรง 4,000 กว่าคนถูกฝังค่ะ 우리 예전에 인도네시아에 지진이 났죠. 8.9 강진으로요.
관광객하고요. 얼마나 많은 사람들이 죽었는지 모릅니다. ที่อินโดนะคะก็เคยเกิดสึนามินะคะจนคนนะคะล้มหายตายจากไปหลายหมื่นคนค่ะ 우리도 푸켓에서 많은 사람들이 죽었잖아요. และที่ภูเก็ตนะคะก็เสียชีวิตจากสึนามินะคะหลากหลายคนค่ะ 지진이 나면은요. 그냥 완전히 무덤이 되는 거예요. 무덤이. ถ้าเกิดแผ่นดินไหวนะคะพื้นแผ่นดินจะกลายเป็นหลุมศพทันทีค่ะ 전 세계가요. 지금 연쇄 지진 때문에 공포를 앓고 있습니다. ทั่วโลกนะคะกำลังหวั่นเพราะว่าแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องค่ะ 하나님 말씀처럼 지진이 처처의 지진이 있어요, 없어요? มีแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ ตามที่ศาสนาของพระเจ้าตรัสกล่าวเอาไว้หรือไม่คะ 있어요, 없어요? มีหรือไม่มีคะ 있어요. 이런 일들이 있으면 세상의 마지막이 가까이 왔다는 걸 알라는 거예요. คือพระเจ้ากำลังให้เราทราบว่าถ้ามีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเรากำลังเข้าใกล้ยุคสุดท้ายมากแล้วค่ะ 근데 우리 시대에 정말 하나님 말씀 그대로 다 일어났잖아요. และในยุคของเรานะคะทุกสิ่งนะคะกำลังเป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ค่ะ 마지막 때가 되면은요, 이 배고픔이 있다고 했습니다. และเมื่อถึงยุคสุดท้ายนะคะจะเกิดการกันดารอาหารค่ะ 그런데 진짜 우리 시대에요, 얼마나 많은 사람이 굶주리고 있는지 모릅니다. และในยุคของเรานะคะมีหลายประเทศนะคะที่อดอยากจนล้มตายไปนะคะโดยที่เราไม่รู้ค่ะ 굶는 사람이 한 해에 굶는 사람이 8억 명이고요. 배가 고파서 한 해에 1,800만 명이 굶어 죽습니다. 1 ปีนะคะมีคนอดอยาก800 ล้านคนตาย18 ล้านคนค่ะ 그래도 우리 태국은 먹을 거는 많지요? แต่ว่าที่ประเทศไทยมีอะไรให้เรากินเยอะหลากหลายเลยใช่ไหมคะ 우리 태국 사람들 옛날에는요, 배고픈 게 뭔지 몰랐습니다. ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะคนไทยนะคะแทบจะไม่รู้จักกับคำว่าหิวโหยเลยค่ะ 우리 태국에는 거지 없는 나라였잖아요. เพราะว่าประเทศ 먹을 게 많아서 태국에는 거지가 없는 나라였죠? ประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่มีของกินเยอะมากเลยไม่ค่อยมีขอทานใช่ไหมคะ 근데 요즘엔 어때요? แต่ตอนนี้เป็นอย่างไรคะ 요즘 배고픈 날도 있잖아요. มีคนที่หิวโหยจนต้องไปขอทานก็มีค่ะ 여러분 요즘에는 거지들도 나타나잖아요. แล้วก็มีขอทานเพิ่มขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ 그런데 전 세계에 이 배고픈 사람이 얼마나 많은지 모릅니다. แต่ถ้ารวมทั่วโลกแล้วนะคะมีคนที่อดอยากหิวตายนะคะเยอะมากค่ะ 하루에 3만 5천 명이요 굶어 죽고 있어요. มีคนหิวตาย 35,000 คนต่อวันค่ะ 여러분 7초에 한 명씩 굶어 죽어가고 있는 거예요. โทษนะคะภายใน7 วินะคะจะมี1 คนที่ตายเพราะหิวค่ะ 똑딱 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 한 명이 굶어 죽었어요. 7 วิมี1 คนเสียชีวิตลงแล้วค่ะ 셋 위나티 툭 셋 위나티마다 한 명씩 굶어 죽고 있습니다. ทุก7 วินาทีนะคะจะมีคนเสียชีวิตจากการอดอยากค่ะ 지금 전 세계가요 굶주림에 힘들어하고 있어요. ทั่วโลกนะคะกำลังยากลำบากในการจากการกระดานอาหารค่ะ 먹을 거 주세요. ขอข้าวกินหน่อย 먹을 거 주세요. ขอข้าวกินหน่อยครับ 이 아이들은요, 이 못 먹어가지고 먹을 게 없어서 힘이 없어서 얼굴에 파리가 붙었는데 이 파리를 쫓을 힘도 없어가지고요, 그냥 쫓지도 못하고 이렇게 있는 거예요. 힘이 없어요. เด็กคนนี้นะคะไม่มีแรงแม้แต่จะปัดแมลงวันที่มาตอมตัวเองค่ะ 전 세계가 하나님 말씀처럼 굶주립니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าจะเกิดการกระดานอาหารทั่วโลกค่ะ 이 사람은 힘이 없어서요, 걸을 수가 없어요. คนนี้นะคะไม่มีแรงจนเดินไม่มีแม้กระทั่งแรงเดินค่ะ 그래서 짐승처럼 움직이는데 기어다니는 거예요. ก็เลยกำลังเคลื่อนไหวคล้ายๆกับสัตว์อยู่ค่ะ 여러분, 이 아이는 먹을 게 없어가지고요, 소 엉덩이에서 나오는 거라도 먹으려고요. เด็กคนนี้นะคะไม่มีอะไรจะกินจนต้องไปรอกินอุจจาระจากวัวค่ะ 이 아이는 엄마 무릎에서요, 배가 너무 고파서 굶어 죽었어요. เด็กคนนี้นะคะหิวมากจนตายในอ้อมอกของแม่ค่ะ 여러분, 우리는 정말 그래도 태국은 아직 다행이에요. 아직. ประเทศไทยยังโชคดีนะคะที่ยังไม่
ถึงกับเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ 그런데 우리 태국도 점점 가난하고 배고픈 사람들이 늘어나고 있습니다. แต่ว่าประเทศไทยนะคะก็มีคนที่อดอยากปากแห้งนะคะ คนยากจนขอทานนะคะ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ 이 아이 뭐 먹고 있어요? เด็กคนนี้กำลังกินอะไรอยู่คะ 여기 보세요. 진흙 쿠키를 먹고 있는 거예요. 딘을. กำลังกินคุกกี้ดินค่ะ 먹을 게 없어서 เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินค่ะ 지금 전 세계가 얼마나 배고픈지 모릅니다. ทั่วโลกนะคะมีคนที่อดอยากหิวตายเยอะมากค่ะ 더 먹고 싶은데 하루 2번밖에 못 먹어요. 아침 저녁으로. กินได้วันละแค่2 ครั้งเท่านั้นค่ะเช้าเย็นค่ะ 하나님 말씀처럼요. 세계에 굶주림이 가득합니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าทั่วโลกนะคะจะเกิดการกันดารอาหารค่ะ 또 뭐가 있다고요? แล้วจะเกิดอะไรอีกคะ 자, 여기 전염병이 전 세계적인 전염병이 있다는 거예요. ทั่วโลกจะเกิดโรคระบาดอย่างร้ายแรงค่ะ 여러분 요즘에는 이런 사진 봐도요 그냥 그런가 보다 합니다. เวลาเราเห็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ก็จะคิดว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะ 근데 예전에는요 마스크 쓰고 다니지 않았어요. แต่เมื่อก่อนนะคะเรายังไม่ได้ใส่แมสเวลาไปไหนมาไหนกันเลยค่ะ 옛날엔 마스크 누가 쓰는 거예요? สมัยก่อนนะคะ คนที่ใส่แมสคือคนอะไรเท่านั้นคะ 카모이. ขโมย 이 얼굴 가리는 사람들이요 이 도둑이거나 아니면 아픈 사람들이나 쓰는 거였죠. เมื่อก่อนนะคะ คนที่ใส่แมสปกปิดใบหน้านะคะ ไม่เป็นคนป่วยก็เป็นโจรหรือทำผิดอะไรมาค่ะ 그런데 요즘엔 전염병이 어때요? แต่ว่ายุคของเราเป็นยังไงแล้วคะ 전 세계적인 하나님 말씀 그대로 전 세계적인 전염병이요. 성경에 나온 대로 전 세계적인 전염병이 나타났어요. ตามที่พระคัมภีร์กล่าวเอาไว้นะคะว่า ทั่วโลกจะเกิดโรคระบาดร้ายแรงค่ะ 전 세계적으로 막 그 전염병에 걸린 사람들이 나타나기 시작했습니다. และทั่วโลกแล้วนะคะ ก็มีโรคระบาดร้ายแรงนะคะ ระบาดไปทั่วโลกค่ะ 왜 그래요? ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ 요즘에는 전염병이 뭐 타고 다녀요? เพราะว่าเชื้อโรคนะคะ มันขึ้นอะไรมาได้คะ 비행기 타고 다녀요. ขึ้นเครื่องบินค่ะ 사람만 비행기를 타고 다니는 게 아니라 이 병도 비행기를 타고 다니는 거예요. ไม่ใช่แค่คนที่ขึ้นเครื่องบินได้เท่านั้น เชื้อโรคระบาดนะคะ ก็ขึ้นเครื่องบินตามมาได้ค่ะ 그러니까 병이요 아주 짧은 시간에 전 세계로 퍼지는 겁니다. ดังนั้นในเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะทำให้โรคระบาดนะคะแพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะ 다음에 코로나 같은 이 코빅 같은 전염병이 오면요 지금보다 훨씬 더 무서운 병이 될 거라고 전문가들은 말합니다. มีนักเชี่ยวชาญนะคะได้ทำนายไว้ว่าจะมีโรคระบาดที่ร้ายแรงกว่าโควิดนะคะระบาดไปทั่วโลกค่ะ 전 세계에요 무서운 전염병들이 나타납니다. ทั่วโลกนะคะมีโรคระบาดร้ายแรงที่น่ากลัวค่ะ 약 없는 슈퍼박테리아 비상이에요. ฉุกเฉินนะคะซูเปอร์แบคทีเรียที่ไร้ยารักษาค่ะ 여기는요 보니까 여기 조류 독감으로 100명이 넘게 죽었고요. เสียชีวิตด้วยไข้หวัดนกเกิน100 คนค่ะ 멕시코 돼지 독감 เม็กซิโกหวั่นไข้หวัดหมูค่ะ 그리고 약이 없어요. 약이 방법이 없습니다. และไม่มียารักษาและไม่มีวิธีรักษาด้วยค่ะ 21세기 전염병 재앙이 옵니다. ในศตวรรษที่ 21 ภัยพิบัติโรคระบาดกำลังจะมาถึงค่ะ 여러분 성경에 처처에 전염병이 있다 했는데 말씀대로 됐어요? 안 됐어요? บอกไว้ว่าทั่วโลกจะมีโรคระบาดอย่างร้ายแรงเป็นไปตามนั้นไหมคะ 됐어요? 안 됐어요? เป็นมีหรือยังคะโรคระบาดร้ายแรง 안 됐어요? มีหรือไม่มีคะโรคระบาดร้ายแรง 됐어요. 여러분 자 여기 말씀 보겠습니다. เราจะมาดูพระวจนะนะคะ 여기 베드로 후서 3장 6절 7절 말씀이에요. 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 6 ถึง 7 นะคะ 베드로후서 3장 6절 7절 말씀인데 같이 읽겠습니다. 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 6 ถึง 7 เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ โดยน้ำนั้นเองโลกในเวลานั้นก็ได้ถูกทำลายไปด้วยน้ำท่วม และโดยพระวจนะเดียวกันนั้นเองฟ้าและแผ่นดินในปัจจุบันก็เก็บรักษาไว้สำหรับไฟถูกเก็บไว้จนกว่าจะถึงวันพิพากษาและวันหายนะของบรรดาโคนธรรม 여러분
예전에 그때 세상은 물의 넘침으로 멸망하였으되라고 되어 있습니다. ทุกคนคะมีบันทึกไว้ว่าโดยน้ำนั้นเองโลกในเวลานั้นก็ได้ถูกทำลายไปด้วยน้ำท่วม 그때 세상은 언제예요? ตอนนั้นคือยุคของใครคะ 언제예요? ยุคสมัยไหนคะ 육사마이 노아. 따라합니다. พูดตามนะคะ 육사마이 노아. ยุคสมัยโนอาห์ 육사마이 노아. ยุคสมัยโนอาห์ 이때 왜 심판받았죠? ตอนนั้นทำไมถึงโดนพิพากษาด้วยน้ำท่วมล่ะคะ 왜 그랬죠? ทำไมถึงโดนคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 푸아바. เพราะบาป 푸아바. 푸아바. เพราะบาป 그런데요. 이제 세상에 죄가 가득해지면요. 하나님이 불로 심판하시겠다 했습니다. แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่าในยุคปัจจุบันถ้าโลกเต็มไปด้วยบาปพระองค์จะพิพากษาด้วยไฟค่ะ 근데 여러분 지금 우리가 사는 세상이 어때요? แล้วในสมัยของเราอะค่ะ โลกของเรามันเป็นอย่างไรแล้วคะ 세상에 죄가 가득 찼습니다. โลกเต็มไปด้วยความชั่วช้าเต็มไปด้วยบาปค่ะ 자, 마지막 시대에 있을 징조예요. อันนี้เป็นหมายสำคัญของยุคสุดท้ายค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ความรักของคนเป็นอันมากจะเยือกเย็นลง เพราะความชั่วช้าจะแผ่ขยายออกไป 여러분 진짜 요즘에요. 불법이 성합니다. 아주 죄가 가득 찼어요. โทษนะคะในโลกของเราสมัยนี้นะคะ มีแต่คนทำผิดกฎหมายมีแต่ความชั่วช้าค่ะ 이 많은 사람의 사랑이 식어지죠? 많은 사람의 사랑이 식어졌습니다. และความรักของคนเป็นอันมากจะเยือกเย็นลงค่ะ 여러분 요즘에 운전하는 것 봐도요. 나꾸로아마 진짜 무서워요. ช่วงนี้นะคะขับรถไปมืดๆคนเดียวน่ากลัวมากใช่ไหมคะ 제가 여기 5년 전에 우리 여기 와서 우리 여기 계신 형제자매님들 만났을 때는요. 여기 차가 30등 40km로 다녔어요. คือเมื่อก่อนนะคะตอนอาจารย์มาที่นี่นะคะมีพี่น้องท่านหนึ่งนะคะที่ขับรถจนตั้งขับรถมา30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ 맞아요. 우리 한 6년 전만 해도 여기 차들이 천천히 다녔어요. เมื่อหลายปีก่อนนะคะ เวลาคนขับรถนะคะขับช้ามากๆค่ะ 요즘엔 어때요? แต่สมัยนี้เป็นยังไงคะ 나꾸로아마 ขับไวมากน่ากลัวมากค่ะ 몇 킬로로 달려요? กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงคะ 80km, 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 90km, 90 กิโลต่อชั่วโมงค่ะ 능러이 킬로과 100 กิโล 맞아요? ใช่ไหมคะ 여러분 요즘에 사랑이 식어서요. 다른 사람들한테 조심조심 가는 게 아니라 다른 사람들은 신경 안 써요. 막 빨리 달립니다. คือเป็นสมัยที่ไม่ได้สนคนอื่นว่าจะขับยังไงคะคือขับเร็วไปโดยที่ไม่ได้สนคนอื่นค่ะ 옛날에는요. 앞에서 차가 이렇게 서 있어도 뒤에서 기다려줬는데 요즘에는 빵빵 하죠? คือเมื่อก่อนนะคะก็คือรอได้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือบีบแต่แป้นๆไล่เลยใช่ไหมคะ 세상이요. 점점 사랑이 식어져 갑니다. ความรักของคนเป็นอันมากนะคะเยือกเย็นลงค่ะ 신문 보면은 죄가 가득해요. 뉴스 보면. ดูข่าวนะคะมีแต่คนทำผิดทำบาปค่ะ 어린 학생이요. 이 원조 교제를 했습니다. คบหาคนอุปถัมภ์คบเสียนะคะ300 กว่าคนค่ะ 가수 만나려고. เพื่อที่จะได้เจอกับศิลปินที่รักค่ะ 이거 큰 죄요. 하나님이 죄라고 합니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นบาปหนักหนามากค่ะ 임신하는 것도 낙태하는 것도 별것 아니에요. การทำแท้งนะคะ เป็นสมัยที่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรค่ะ 누가 별거 아니래요? 누가 괜찮대요? ใครเป็นคนบอกว่ามันไม่เป็นอะไรคะ 여러분 우리 태국도요. 지금부터 50년, 100년 전만 해도요. 이런 일이 있으면은 집에도 못 들어가고 부끄러워서 마을에도 못 들어갔어요. ถ้าเป็นเมื่อหลายปีก่อนนะคะ มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็จะอับอายจนแทบจะกลับเข้าหมู่บ้านตัวเองไม่ได้เลยค่ะ 이런 일은요. 외국 사람이나 하는 일이지 우리 태국 사람들은 이런 거 큰 죄라고 생각했잖아요. คือ
เมื่อสมัยก่อนนะคะ คิดว่าคนต่างชาติเขาทำกันแต่คนประเทศไทยทำไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้นะคะ 근데 요즘에는 이런 게 그냥 자연스러운 것처럼 이런 일들이 우리 주변에서 일어나고 있습니다. แต่ว่าในยุคของเรานะคะ เป็นเรื่องที่คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วเป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะ 예, 고등학생이 죄 짓고 เด็กมัธยมนะคะก็ทำความผิดค่ะ 수업 중에는 졸고 밤에는 술집 가고요. หลับตอนเรียนแต่กลางคืนไปร้านเหล้าค่ะ 이 여대생들이 돈 벌려고 이 나쁜 짓 하고 เพื่อที่จะหาเงินนะคะ ก็ไปทำสิ่งไม่ดีค่ะ 이 비싼 옷 사 입으려고요. เพื่อไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆค่ะ 이 결혼한 사람들이요. 이 나쁜 짓 하고요. แม่บ้านที่เพิ่งแต่งงานนะคะ ก็ทำสิ่งไม่ดีเพราะว่างค่ะ 여러분 세상에 죄가 가득 찼습니다. โลกเรานะคะ เต็มไปด้วยความชั่วร้ายความชั่วช้าค่ะ 하나님이 심판 안 하시겠어요? พระเจ้าจะไม่พิพากษาเหรอคะ 자, 로마서 1장 27절입니다. โรมบทที่1ข้อที่27ค่ะ 로마서 1장 27절 같이 읽습니다. โรมบทที่1ข้อที่27เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ฝ่ายผู้ชายก็เลิกการสัมพันธ์กับผู้หญิงให้ถูกตามธรรมชาติเช่นกัน และเร่าร้อนด้วยไฟแห่งราคะตัณหาที่มีต่อกัน ผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันชั่วช้าอย่างน่าละอาย เขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขา 지금부터요. 2000년 전에 쓰여진 성경입니다. อันนี้เป็นเรื่องเป็นพระคัมภีร์ที่บันทึกไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนนะคะ 이런 일이 있다는 거예요. กล่าวไว้ว่าจะมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะ 우리 시대에 이런 일이 있죠? ในยุคของเราก็มีเรื่องแบบนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ 하나님이 사람을 만드실 때 남자 남자 만드셨어요? 여자 여자 만드셨어요? ตอนที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นสร้างให้เป็นชายชายหรือสร้างให้เป็นหญิงหญิงค่ะ 남자와 여자를 만드셨잖아요. พระองค์ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงค่ะ 남자와 여자를 통해서 가정을 이루도록 하셨잖아요. พระองค์ทรงสร้างให้ชายและหญิงนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ 세상에 죄가 가득하면 남자가 남자를 여자가 여자를 서로 향해서 음욕이 부릴 듯이 일어난다 되어 있어요. บอกไว้ว่าผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันชั่วช้าอย่างน่าละอายค่ะ 여러분 여기 보세요. 여기 보세요. ทุกคนลองดูตรงนี้นะคะ 여기 두 남자를 부부로 인정합니다. ยอมรับว่าชายสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันค่ะ 두 여자를 부부로 인정합니다. ยอมรับว่าหญิงคู่นี้นะคะเป็นสามีภรรยากันค่ะ 여기 보세요. ทุกคนลองดูนะคะ 보기 예뻐요? ดูแล้วรู้สึกสวยไหมคะงดงามไหมคะ 아름다워요? ดูงดงามไหมคะ 아니에요. ไม่ค่ะ 이런 일들을 통해서요. 큰 병이 들어왔잖아요. ด้วยเรื่องราวเหล่านี้นะคะทำให้เกิดโรคขึ้นมาค่ะ 뭐예요? คือโรคอะไรคะ 에이. 여러분 우리 태국에도요. 이 병이 심각합니다. ที่ประเทศไทยเองนะคะก็มีคนติดโรคนี้นะคะ รุนแรงมากค่ะ 여러분 이게 잘못된 게 아니면 왜 이런 병이 있습니까? โทษนะคะถ้าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดทำไมถึงมีโรคนี้เกิดขึ้นคะ 하나님이 상당한 보응을 받는다고 했어요. เพราะว่ามันผิดหลักของพระเจ้าค่ะ 하나님이 그 잘못에 그 부끄러운 일에 대해서 그 그릇됨에 대해서 상당한 보응을 받는다고 했는데 정말 그 병이 이 에이즈라는 병이요. 지금 많이 돌고 있잖아요. พระเจ้าตรัสไว้ว่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขา 중학생이 엄마를 죽이는 일이 생깁니다. เด็กมัธยมนะคะฆ่าแม่ค่ะ 너 왜 공부 안 하니? 공부하라고 그랬다고 이 엄마한테 이렇게 무서운 일을 한 거예요. แม่แค่บ่นค่ะว่าทำไมไม่ยอมตั้งใจเรียนหนังสือแค่บ่นนะคะก็ลงมือฆ่าแม่ค่ะ 재산 그 돈 때문에요. 부모를 죽이고요. ฆ่าพ่อแม่เพื่อเอามรดกค่ะ 그리고요. 이 딸이 아버지를 죽이고 ลูกสาวฆ่าพ่อค่ะ 그리고 보험금 때문에 아버지가 아들을 죽이는 일이 있었습니다. พ่อนะคะทิ้งความเป็นมนุษย์ฆ่าลูกชายวัย9 ขวบจุดไฟเผาเพื่อจะเอาเงินประกันค่ะ 태국에는 이런 일 없어요? ที่ประเทศไทยมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมคะ 지금 전 세계에요.
죄가 가득가득 찼습니다. ตอนนี้ทั่วโลกนะคะบาปเต็มไปหมดความชั่วร้ายเต็มไปหมดค่ะ 하나님 심판 안 하시겠어요? ทุกคนคิดว่าพระเจ้าจะไม่พิพากษาเหรอคะ 여러분 하나님이 불로 심판하신다고 했습니다. ทุกคนคะพระเจ้าตรัสไว้ว่าจะพิพากษาโลกด้วยไฟค่ะ 또 중요한 말씀입니다. เป็นพระชนะที่สำคัญนะคะตรงนี้ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึง 마지막 때가 되면 이 복음이요 세상 모든 민족에게 증거되기 위해서 온 세상에 전파된다고 쓰여져 있습니다. เมื่อถึงยุคสุดท้ายนะคะข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าหรือพระคัมภีร์เล่มนี้นะคะจะถูกประกาศไปทั่วโลกค่ะ 그런데 이 성경이 진짜 모든 민족에게 증거되기 위해서요 정말 2,000개의 언어가 넘는 언어로 번역이 되어서 모든 민족에게 전해졌습니다. เพื่อที่จะให้รู้ว่าพระคัมภีร์เล่มนี้เป็นความจริงนะคะจึงแปลเป็นภาษาทั่วโลกนะคะมากกว่า 2,377 ภาษาค่ะ 맞아요, 틀려요? ถูกหรือผิดคะ 요거 옛날 신문입니다. อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์นานแล้วค่ะ 자, 지금 몇 개 언어로 번역됐다고요? ตอนนี้แปลเป็นกี่ภาษาแล้วคะ 쌈판 쌈러이 까우스파. 여러분 거의 모든 언어로 번역이 돼서요 세상 모든 민족에게 거의 모든 민족에게 이 성경이 전해졌습니다. พระคัมภีร์เล่มนี้นะคะถูกแปลเป็นภาษาหลายภาษาทั่วโลกแล้วแทบจะทั้งทั่วโลกแล้วนะคะที่สามารถอ่านพระคัมภีร์เล่มนี้ได้ค่ะ 여러분 생각해 보세요. ทุกคนลองคิดดูนะคะ 지금 예수님 올 징조가 다 이루어졌어요? 안 이루어졌어요? หมายสำคัญที่กำลังบ่งบอกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้ง เกิดขึ้นในยุคของเราแล้วหรือยังไม่เกิดคะ 만약에 지금 예수님 오시면 성경 틀린 거예요? 맞은 거예요? ถ้าวันนี้พระเยซูเสด็จกลับมาพระคัมภีร์ถูกหรือผิดคะ 두. 여러분 예수님 맞을 준비 됐습니까? ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับพระเยซูหรือยังคะ 여러분 예수님 맞을 준비 됐어요? ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพระเยซูหรือยังคะ 준비해야 돼요. ต้องเตรียมพร้อมค่ะ 준비 안 하시면 안 됩니다. ไม่เตรียมไม่ได้นะคะ 성경이 한 번이라도 틀린 적 있어요? พระคัมภีร์มีตรงไหนที่ผิดพลาดไปแม้แต่จุดเดียวมีไหมคะ 마이니. ไม่มีค่ะ 하나님 말씀 그대로 예수님 오십니다. เป็นไปตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้นะคะว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งค่ะ 몇 월 며칠 날 오는지는 안 쓰여 있어요. แต่ไม่ได้เขียนไว้นะคะว่าจะมาเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ 중요한 것은 오늘이라도 예수님이 오신다면요. 오늘 오셔도 성경은 틀린 게 아니라는 거예요. สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าพระเยซูเสด็จกลับมาวันนี้พระคัมภีร์ไม่ได้ผิดไปแม้แต่ข้อเดียวค่ะ 여러분 세상을요. 불로 심판하신다고 했습니다. โลกนะคะจะถูกพิพากษาด้วยไฟค่ะ 여러분 불은요. 너무너무 무서운 거예요. ทุกคนคะไฟเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากค่ะ 여러분 병원 가보셨어요? ทุกคนเคยไปโรงพยาบาลกันไหมคะ 병원 가보면은 요런 그림 본 적 있어요? ไปโรงพยาบาลแล้วเคยเห็นรูปลักษณะนี้ไหมคะ 보신 분? มีใครเคยเห็นบ้างคะ 보셨네요. 이게 사람이요. 고통, 그 고통의 크기를 10단계로 나눠 놓은 겁니다. เป็นระดับความเจ็บปวดของมนุษย์นะคะระดับ0 ถึง 10 ค่ะ 수는 뭐예요? 0 คือระดับไหนคะ 마이 벨라이. ไม่เป็นไรไม่เจ็บค่ะ 마이째. 그런데 10은 뭐예요? แต่ 10 คืออะไรคะ 견딜 수 없는 고통이에요. เจ็บจนทนไม่ได้ค่ะ 여러분 견딜 수 없는 고통 어떤 고통일까요? ก็คิดว่าความเจ็บปวดที่เจ็บจนทนไม่ได้คือเจ็บจากอะไรคะ 여러분 어떤 때 가장 아팠습니까? สำหรับทุกคนแล้วตอนที่ทุกคนรู้สึกเจ็บปวดมากที่สุดคือตอนไหนคะ 엄마가 얘기해 주죠? คนเป็นแม่นะคะก็จะเล่าค่ะว่า 내가 너 낳다가 죽을 뻔했다. ตอนคลอดลูกเนี่ยเกือบจะตายไปแล้ว 그런데요. 아기 낳는 것보다 더 큰 고통이 있어요. แต่ว่ามีความเจ็บปวดที่เจ็บกว่าตอนคลอดลูกค่ะ 손이 잘리고 팔이 잘리는 그 고통이요. 아기 낳는 고통보다 더 큽니다. ความเจ็บปวดจากการถูกตัดนิ้วมือหรือนิ้วเท้าค่ะ เจ็บปวดมากกว่าตอนคลอดลูกค่ะ 박수 3번 시작. ปรบมือ3 ครั้งค่ะ 졸면 ถ้าง่วง
죽는다. จะตาย 졸면 ถ้าง่วง 지옥 간다. ตกนรก 여러분, 그런데 손발이 잘리는 것보다 더 큰 고통이 있어요. ทุกคนคะแต่มีความเจ็บปวดที่เจ็บกว่าการถูกตัดนิ้วอีกค่ะ 이게 무슨 고통입니까? คือความเจ็บปวดจากอะไรคะ 뭐예요? 몸이 불에 타는 고통이에요. จากการถูกไฟเผาไหม้ค่ะ 그런데 마지막 불심판은요, 사람으로서 느낄 수 있는 가장 큰 고통, 그 불심판은 사람으로서 느낄 수 있는 가장 큰 고통이 있는 곳이 불심판인 거예요. แต่การพิพากษาด้วยไฟนะคะจะเป็นสิ่งที่มนุษย์จะรู้สึกเจ็บปวดมากที่สุดค่ะ 불심판에 들어가면 돼요, 안 돼요? เราจะเข้ารับการพิพากษาด้วยไฟได้หรือไม่ได้คะ 아니다. 안 돼요. ไม่ได้ค่ะ 한국에서요, 어떤 아이가 이 불타는 집에 뺏기어 잠깐 있었습니다. ที่ประเทศเกาหลีนะคะมีเด็กคนหนึ่งค่ะถูกไฟเผาในบ้านอยู่เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ 잠깐 있었어요. อยู่ในกองไฟเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ 그런데 그 고통이 어떤지 보세요. แต่ว่าความเจ็บปวดระดับไหนเรามาดูกันค่ะ 아빠가 진짜 죽겠어. 이거 못 참겠다. 오톤마이다. อดทนไม่ได้ทนไม่ได้ฉันทนไม่ 아니 ได้ 아이스도 뜨거운 거 어떡해. 뜨거워. 너도 살려요. 와 지금 너무 아파요. 지금 너무 아파. 아프지? 지금 너무 아파요. 지금 너못 참겠어요. 못 참겠어요. 못 참겠어요. 참아요, 못 참아요? ทนได้หรือไม่ได้คะ 마이다. 그리고요, 또 마지막에요, 이 세상이 환경오염이 심하다 되어 있습니다. และในยุคสุดท้ายนะคะมลพิษนะคะจะไม่ดีค่ะ 근데 우리 시대에 어때요? และในยุคของเราเป็นยังไงคะ 진짜 쓰레기가 가득합니다. เต็มไปด้วยขยะค่ะ 환경오염이 너무너무 심해요. มลพิษนะคะรุนแรงมากค่ะ 이 염소가요, 쓰레기하고 같이 있습니다. แพะบัวนะคะไปค้นหาขยะกินค่ะ 창이 쓰레기랑 같이 있어요. ช้างนะคะอยู่กับขยะค่ะ 쓰레기가 세상에 가득합니다. ขยะเต็มทั่วโลกค่ะ 이 오리가요, 기름 때문에 환경오염 때문에 죽었어요. โอลีเป็ดนะคะตายเพราะน้ำมันค่ะ 이 죽은 짐승의 배를 열어보니까요, 쓰레기가 가득한 겁니다. พอดูในท้องสัตว์นะคะมีแต่ขยะเต็มท้องเลยค่ะ 정말요, 하나님 말씀대로 주님 오실 때가 너무 가까운 거예요. เป็นไปตามที่พระชนะของพระเจ้ากล่าวไว้นะคะว่ายุคที่พระเยซูเสด็จกลับมานะคะมันใกล้เข้ามาแล้วทุกทีค่ะ 푸르렀던 숲이 산이요, 산성비가 내려가지고 완전히 다 말라 죽어서 황폐해졌습니다. ผลกระทบจากฝนกรดนะคะทำให้ป่าแห้งตายค่ะ 하나님 말씀처럼 이 세상이 아주 환경이 나빠졌어요. เป็นไปตามที่พระชนะของพระเจ้าตรัสเอาไว้นะคะว่าสภาพแวดล้อมนะคะไม่ดีค่ะ 환경이 나빠지니까 무슨 일들이 있습니까? ถ้าสภาพแวดล้อมไม่ดีนะคะ จะเป็นยังไงคะ 이 개구리가 기형이 되는 거예요. กบก็จะมีผิดปกติค่ะ 저희 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ นักวิทยาศาสตร์เตือนถึงการทำลายสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ 이거 왜 이렇다고요? เป็นเพราะอะไรคะ 자, 따라합니다. 환경오염. เพราะการทำลายสิ่งแวดล้อม 환경오염. การทำลายสิ่งแวดล้อม 이거 Y 하는 거예요? เราจะต้องไปไหว้ไหมคะ 이건 Y가 아니고 주님 오실 때가 가까운 거라고요. ไม่ใช่ให้เราไปไหว้ค่ะ แต่ให้เรารู้ว่าวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งมันใกล้เข้ามามากๆแล้วค่ะ 지금요, 환경이 오염이 돼가지고 기형으로 태어나는 짐승들이 점점 많아지고 있습니다. สภาพแวดล้อมนะคะถูกทำลายไปนะคะทำให้สัตว์นะคะเกิดออกมาผิดปกติเยอะมากค่ะ 이 물고기가 배가 붙어서 나오고요. ปลานะคะเกิดออกมาโดยติดกับท้องค่ะ 여러분, 이것이요, 환경이 파괴된 거지. 이거 보고 우리 태국 사람들은 Y 하죠? ที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันผิดปกติใช่ไหมคะแต่ว่าคนไทยบางคนก็ไปไหว้สิ่งเหล่านี้ใช่ไหมคะ
이거 why 하는 거예요? เราควรต้องไปไหว้ไหมคะ 주님 오실 때가 가깝다고요. กำลังจะบอกว่าพระเยซูเสด็จใกล้เสด็จกลับมาแล้วค่ะ 불심판이 너무나 가까이 왔다고요. เข้าใกล้การพิพากษาด้วยไฟแล้วค่ะ 주님 오실 때를 준비해야 된다고요. เราจะต้องเตรียมพร้อมที่ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาค่ะ 사람들도 애기들이요 요즘에 기형아들이 많이 태어나고 있습니다. เด็กสมัยนี้นะคะ เกิดออกมาผิดปกติเยอะมากเลยใช่ไหมคะ 그것이요 지금 11.8배, 1000%, 1200% 점점 기형아가 더 많이 태어나고 있습니다. 11 เท่านะคะที่เด็กนะคะเกิดออกมาผิดปกติค่ะ 환경이 오염돼서 그래요. เพราะว่าสภาพแวดล้อมผิดปกติค่ะ why 하는 게 아니라고요. ไม่ใช่ให้เราไปไหว้ค่ะ 여러분 주님 오실 때가 너무나 가깝습니다. วันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งมันใกล้เข้ามามากๆแล้วค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะทูตสวรรค์องค์ที่สองก็เทขันของตนลงในทะเล และทะเลก็กลายเป็นเหมือนเลือดของคนตาย และบรรดาสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในทะเลนั้นก็ตายหมดสิ้น 여러분 바다가 피같이 된다고요. 죽은 자의 피같이 된다고요. บอกไว้ว่าทะเลก็กลายเป็นเหมือนเลือดค่ะ 그런데 우리 시대에요. 정말 이렇게 피처럼 되고 있습니다. และในยุคของเรานะคะมีทะเลเลือดเกิดขึ้นค่ะ 호주예요. 호주 바다. ที่ทะเลที่ออสเตรเลียค่ะ 말씀처럼 죽은 자의 피처럼 붉게 변했습니다. เป็นไปตามที่พระชนะกล่าวไว้นะคะว่าทะเลจะกลายเป็นเลือดค่ะ 여기는 중국이에요. 중국. ที่นี่นะคะคือประเทศจีนค่ะ 왜 이렇게 됐어요? กลายเป็นยังไงคะ 이거 환경 오염 때문에 그래요. เป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมผิดปกติค่ะ 여러분 하나님 말씀처럼요. 정말 죽은 자의 피같이 변한 겁니다. ในสมัยของเรานะคะ ทะเลได้กลายเป็นสีแดงเลือดแล้วค่ะ 여러분 성경은 사실입니다. โทษค่ะพระคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 하나님은 살아계세요. พระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 마지막 때가 되면 불심판이라고 했어요. และบอกไว้ว่าเมื่อถึงยุคสุดท้ายจะเกิดการพิพากษาด้วยไฟค่ะ 여기 보세요. ทุกคนลองดูตรงนี้นะคะ 예뻐요? สวยไหมคะ 근데 불이 지나가면은 끔찍하게 되는 거예요. แต่ถ้าโดนไฟเผานะคะ ก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่าสยดสยองค่ะ 여러분 예뻐요? สวยไหมคะ 불이 지나가면은요 끔찍해지는 거예요. ถ้าโดนไฟเผานะคะ ก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่าสยดสยองค่ะ 불심판은 너무너무 무서운 겁니다. การพิพากษาด้วยไฟนะคะ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากค่ะ 사람이요 서 있는데 다 흘러내리는 거예요. มนุษย์ยืนอยู่นะคะ แต่เนื้อกับเน่าเปื่อยสลายไปค่ะ 자, 마지막 불심판에 대한 내용이 성경에 기록되어 있습니다. และพระคัมภีร์นะคะ ก็ได้บันทึกเกี่ยวกับเนื้อหาการพิพากษายุคสุดท้ายไว้ด้วยค่ะ 그 준비가요 다 되어 있는 거예요. ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เตรียมพร้อมเอาไว้หมดแล้วค่ะ 그것이 그 중에 하나가요 바로 이 핵입니다. 핵. อาวุธนั้นก็คือนิวเคลียร์ค่ะ 섰을 때 사람이 섰을 때 이 눈이 구멍 속에서 썩고 혀가 입 속에서 썩는다라고 되어 있습니다. มีกล่าวไว้ว่าเมื่อมนุษย์ยืนอยู่ ตาก็จะเน่าคาเบ้า ลิ้นก็จะเน่าคาปากค่ะ 사람이 서 있는데 그 살이 썩는다고 되어 있어요. บอกไว้ว่าทั้งที่คนยืนอยู่นะคะ แต่เนื้อกับเน่าเปื่อยสลายไปค่ะ 마지막 불심판에 나타날 그 무기가 성경에 기록되어 있는 겁니다. อาวุธที่จะทำลายล้างในการพิพากษายุคสุดท้ายได้ปรากฏขึ้นในยุคของเราแล้วค่ะ 여러분 이 핵이요 예전엔 없었습니다. อาวุธนี้นะคะเมื่อสมัยก่อนนะคะยังไม่มีค่ะ 생긴 지 얼마 안 됐어요. เพิ่งเกิดขึ้นได้เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ 다 준비됐어요 안 됐어요? เตรียมไว้พร้อมหรือยังคะหรือยังคะ 그 일본에서요 핵이 터진 적이 있어요. ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เคยโดนสงครามนิวเคลียร์ค่ะ 사람이 서 있는데 그 살이 썩어서 흘러내리는 겁니다. ทั้งที่ยืนอยู่นะคะ แต่กับเนื้อกับเน่าสลายเปื่อยไปค่ะ 눈이 그 구멍 속에서 썩는 거예요. ตาเน่าคาเบ้าค่ะ 여러분 이 전쟁 준비가 다 되어 있습니다. สงครามยุคสุดท้ายนะคะ ถูกเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วค่ะ 그 전쟁의 모습을요 이 가지고 영화를 만든 그런 것들이 있어요. 그 전쟁을 저희가 한번 잠깐 한번 느껴라도 보겠습니다.
เนื้อหาเกี่ยวกับการพิพากษาอยู่สุดท้ายนะคะ ได้ทำเป็นภาพยนตร์เอาไว้ เพื่อให้เรารู้สึก ถึงการพิพากษาสุดท้ายที่มันน่ากลัวนะคะ จะเปิดให้ดูค่ะ 같이 보겠습니다. เราจะดูด้วยกันนะคะ 여러분, 이 마지막 전쟁에 대한 준비가요, 다 되어 있습니다. ต้นคะอาวุธที่จะเกิดขึ้นในสงครามสุดท้ายนะคะ ได้ถูกเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วค่ะ 우리 스가랴서 14장 12절 말씀인데요. 같이 읽겠습니다. ในเสกคาริยาบทที่ 14 ข้อที่ 12 เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ ต่อไปนี้เป็นภัยพิบัติซึ่งพระยาเวห์จะทรงใช้โจมตีบรรดาชนชาติทั้งหลาย ที่มาทำสงครามกับเยรูซาเล็ม คือเนื้อของเขาจะเน่าเสียเมื่อเขายังยืนอยู่ได้ ตาของเขาจะเน่าคาเบ้าตา และลิ้นของเขาจะเน่าคาปาก 여러분, 정말 성경에 기록된 그대로요. 이 마지막 그 불심판이 그대로 준비가 되었습니다. ตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้นะคะ อาวุธที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ทำลายล้างในยุคสุดท้ายนะคะ ได้ถูกเตรียมพร้อมเอาไว้หมดแล้วค่ะ 자, 여러분, 이 성경 사실이에요, 사실 아닙니까? ทุกคนคะพระคัมภีร์เล่มนี้เป็นความจริงหรือไม่ใช่ความจริงค่ะ 하나님 살아 계십니까? 살아 계시지 พระเจ้า 않습니까? มีอยู่จริงหรือพระเจ้าไม่มีอยู่จริงคะ 여러분, 하나님께서요, 왜 우리에게 이 징조를 알려주셨을까요? และทำไมพระเจ้าถึงมอบหมายสำคัญนี้ให้เราได้เห็นคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 준비하라고. เพื่อให้เตรียมตัว 준비하라고. เพื่อให้เตรียมตัว 하늘에 먹구름이 낀 걸 보면 뭘 준비해야 돼요? ถ้าเจอฟ้าครึ้มแบบนี้เราจะต้องเตรียมอะไรคะ 주님 오실 때가 가까이 오면 뭘 준비해야 됩니까? ในยุคที่พระเยซูใกล้เสด็จกลับเข้ามาค่ะเราจะต้องเตรียมอะไรคะ 예수님 만날 준비를 해야 돼요. เตรียมพร้อมที่จะพบกับพระเยซูค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 예수님 만날 준비. เตรียมพร้อมที่จะพบกับพระเยซู 예수님 만날 준비. เตรียมพร้อมที่จะพบกับพระเยซู
그건 어떻게 하는 걸까요? แล้วเราต้องทำอย่างไรคะ 여러분, 죄인은 예수님을 만날 수 없습니다. โทษคะคนบาปไม่สามารถพบกับพระเยซูได้ค่ะ 이 죄를 해결하는 사람만이 예수님을 만날 수 있어요. คนที่แก้ไขบาปแล้วเท่านั้นถึงจะพบกับพระเยซูได้ค่ะ 그래서 내가 예수님을 만날 수 있는지 없는지를요, 다음 시간 성경을 통해서 확인해 볼 겁니다. เราจะมาตรวจสอบกันดูในชั่วโมงถัดไปนะคะ ว่าเราจะเป็นคนที่ได้พบกับพระเยซูได้หรือไม่ได้ค่ะ 여러분, 다음 시간이 정말로 중요한 거예요. ชั่วโมงถัดไปนะคะ เป็นชั่วโมงที่สำคัญมากๆนะคะ 내가 예수님 만났을 때 어떻게 될 것인가 하는 것을 확인할 수 있는 시간입니다. เป็นชั่วโมงที่เราจะได้มาตรวจสอบกันค่ะว่า ถ้าเราพบเจอกับพระเยซูเราจะเป็นอย่างไร 너무너무 중요한 말씀이기 때문에요. 꼭 귀를 기울여서 잘 들어보시기 바랍니다. เป็นเนื้อหาที่สำคัญมากๆอยากให้ทุกคนนะคะตั้งใจฟังค่ะ 잘 들으실 거죠? ทุกคนจะตั้งใจฟังกันได้ใช่ไหมคะ 잘 들으실 거죠? จะตั้งใจฟังกันได้ใช่ไหมคะ 감사합니다. ขอบคุณค่ะ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 하나님의 말씀을 보면 볼수록 확인하면 확인할수록 진리라는 것을 알게 됩니다. ยิ่งเราศึกษาพระคัมภีร์มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งตรวจสอบมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่ง 하나 รู้ว่าพระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아계시며 성경은 사실입니다. พระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้ามีอยู่จริง 또한 우리가 주님 오실 날이 너무나 가까운 때를 살아가고 있습니다. เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่พระเยซูเสด็จกลับใกล้เข้ามาแล้วค่ะ 우리가 주님을 여기 있는 모든 분들이 주님을 만날 준비가 확실히 할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ทุกคนที่นี่ได้เตรียมพร้อมที่จะพบเจอกับพระเยซูได้ด้วยเถิด 죄인은 예수님을 만날 수가 없습니다. คนบาปไม่สามารถพบเจอกับพระเยซูได้ 하나님 앞에 우리 각자가 어떤 자인지를 다음 시간 말씀 통해서 알 수 있도록 도와주시옵소서. ผ่านชั่วโมงหน้าที่จะถึงนี้ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราได้รู้ว่า เราเป็นคนแบบไหนต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า 이 시간 함께해 주심을 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเราในเวลานี้ 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ 아멘. 아멘. 감사합니다.